ว่าถ้าต่อให้ขึ้นรถไฟแต่ว่าถ้ารถไฟข้างล่างเนี่ยมันปกติมันมักจะเลทอยู่ มักจะเลทอยู่แล้วครับก็คิดว่าถ้ามันเลทยังไงมันก็ไม่ทันอยู่ดีครับ